มาถึงบทนี้แล้วล่ะค่ะเราต้องมาพูดถึงคนบ้างแล้วนั่นก็คือการบริหารงานบุคคลและล้ำไปกว่านั้นก็คือกฎการค้าระหว่างประเทศค่ะใช่ค่ะค่ะพี่แนนเนื้อหาในบทนี้มันเข้มข้นยังไงบ้างคะในบทนี้เนื้อหาก็จะแบ่งเป็น2ส่วนใหญ่ๆนะคะส่วนแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการคนก็อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยคนนะคะถึงแม้ว่าเราจะมีอุปกรณ์หรือว่ามีเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทรัพยากรบุคคลก็จะเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญมากในบทนี้เนี่ยจะพูดถึงการบริหารจัดการคนตั้งแต่รับคนเข้ามาทำงานนะคะว่ามีวิธีการคัดเลือกคนยังไงที่จะเหมาะกับทักษะของการบริหารจัดการธุรกิจนะคะต้องได้ลักษณะของคนที่จะมาทำงานที่เหมาะกับงานทางด้านธุรกิจเนี่ยมีหลักการยังไงบ้างพอรับเข้ามาแล้วเนี่ยการที่จะทำให้เขาเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจแล้วก็ทำงานได้อย่างดีเนี่ยก็ต้องมีการให้ความรู้แล้วก็พัฒนาเขาอันนี้จะเป็นในส่วนของการพัฒนาคนทักษะอะไรบ้างที่จำเป็นนะคะแล้วก็ในการดึงศักยภาพของเขาออกมาด้วยเพราะบางอย่างเนี่ยเขาไม่รู้ตัวว่าเขามีความสามารถหรือเขาอาจจะไม่มีความมั่นใจตรงนี้เนี่ยในบทหรือเนื้อหาตรงเนี้ยก็จะมีการค้นหาศักยภาพของคนในเรื่องของการพัฒนาแล้วอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับองค์กรณปัจจุบันแล้วก็อาจจะเป็นปัญหาที่ทุกคนหรือผู้ประกอบการทุกคนพบเจอก็คือว่าเวลารับคนเข้ามาทำงานแล้วเนี่ยทำไมเขาอยู่กับเราได้ไม่ค่อยนานเป็นเพราะอะไรใช่ค่ะคือธุรกิจเนี่ยหรือเจ้าของบริษัทเนี่ยอาจจะทำดีที่สุดแล้วแต่กลับกลายเป็นว่าทำไมเขาถึงต้องเปลี่ยนงานอันนี้ก็ต้องเข้าไปศึกษาดูว่าจะมีเทคนิคยังไงที่จะทำให้คนที่เรารับเข้ามาทำงานอยู่กับเราได้นานๆนะคะก็จะเป็นเรื่องท้าทายสำหรับการรักษาหรือว่าส่งเสริมเขาคือจริงๆส่งเสริมเนี่ยง่ายกว่ารักษานะเพราะว่าคือถ้าเขาจะไปขึ้นมาแล้วเนี่ยปัญหาย่อมตามมามากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขาดคนทำงานหรือขาดโอกาสในการที่จะขายสินค้าการทำงานอาจจะหยุดชะงักเพราะว่าเราขาดคนแล้วบางธุรกิจที่ต้องอาศัยคนที่มีความรู้เฉพาะด้านเนี่ยถ้าเขาออกไปเนี่ยนั่นสิคะก็จะเป็นปัญหาค่ะสำหรับเนื้อหาส่วนที่2จะเป็นเรื่องกฎระเบียบการค้าระหว่างประเทศจริงๆเนื้อหาส่วนนี้เนี่ยมันมีหน่วยงานหนึ่งที่ผู้ชมสามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ก็คือศุลกากรนะคะหรือกระทรวงพาณิชย์อันนี้เขาก็จะมีกฎระเบียบอยู่แล้วซึ่งถามว่าเราต้องมานั่งจำไหมจริงๆเราไม่ต้องมานั่งจำเพียงแต่เราเข้าไปดูข้อมูลแล้วก็เลือกดูเขาเรียกว่าพิธีศุลกากรข้อไหนที่เหมาะกับเราหรือว่าสอดคล้องกับธุรกิจเราก็ค่อยๆเข้าไปศึกษาได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามีเอกสารคู่มือหรือแม้แต่ขั้นตอนที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการในกรณีที่ต้องการจะส่งออกเพราะมันไม่ได้หมายความว่าทุกธุรกิจจะต้องส่งออกแต่ถ้าส่งออกได้ก็ดีค่ะแต่ว่าขั้นตอนเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดค่ะแต่มากไปกว่าขั้นตอนหรือรายละเอียดทางศุลกากรเนี่ยในเนื้อหาที่จะให้ผู้ชมเนี่ยได้รับทราบก็คือว่าเราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้วัฒนธรรมของประเทศที่เราไปทำการค้าด้วยลึกซึ้งมากใช่แต่ว่าจะเป็นยังไงนั้นต้องติดตามแล้วบทนี้จะมี case study หรือมีค่ะมี case study ด้วยใช่ไหมคะเอาละค่ะเริ่มน่าสนใจแล้วนะคะไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะอย่างที่บอกกันไปว่าแต่ละบทของเรามีความเชื่อมโยงกันไปเรื่อยๆแล้วก็จะแน่นไปเรื่อยๆนะคะดังนั้นเนี่ยการเป็นผู้ประกอบการต้องรู้ในหลายๆแง่มุมดังนั้นไม่ควรพลาดสักบทของเราค่ะไปฟังไปชม case study ของวันนี้บทนี้ที่เรานำมาฝากทุกท่านกันดีกว่าค่ะ